ทุกคนวันนี้เจ๊ไฝขออนุญาตดึงสติแฟนดอมก่อนนะคะเพราะภาพล่าสุดของหลิงออมที่งานเซ็นปฏิทินช่อง3ปี2569นั้นโอ้ยไม่ใช่ภาพธรรมดาแต่มันคือภาพค่าแฟนดอมทั้งประเทศใครที่ไปรับปฏิทินเมื่อวานเจ๊ไฝขอถามแบบใจคอไม่ดีเลยค่ะว่าโปรดกลับไปเช็คปฏิทินด่วนเพราะจากความหวานของพี่หลิงน้องออมที่เสิร์ฟกันกลางงานเมื่อวานนั้นเจ๊กลัวอย่างเดียวค่ะมดมันกัดกินปฏิทินจนพรุนไปแล้วค่ะลูกโอ้ยบอกตรงๆเจ๊ยังมูฟออนไม่ได้จนถึงตอนนี้มูฟวนเหมือนลูกข่างหมุนอยู่หน้าบ้านเลยค่ะความหวานมันไม่ได้หวานธรรมดานะแต่มันหวานขั้นสาหัสหวานแบบที่น้ำตาลต้องมายืนปรบมือให้น้ำผึ้งยังต้องยอมแพ้ซอสคาราเมลยังต้องหลบไปเลยค่ะแล้วทำไมมดถึงไม่ขึ้นปฏิทินล่ะคะเจ๊จะตอบให้แทนค่ะเพราะมดมันยังแพ้ความหวานของหลิงออมหวานเกินลิมิตโลกใบนี้ไปแล้วเมื่อหวานคืออะไรยืนแนบยิ้มให้กันเขินกันเองดูแลกันแบบผัวเมียป้ายแดงมากลูกนี่มันงานเซ็นปฏิทินไม่ใช่งานลองชุดถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะแฟนคลับทั้งตึกเตยเกือบเป็นลมนะบางคนมือสั่นบางคนถ่ายรูปไม่ตรงบางคนร้องไห้เพราะฟินเกินเหตุเจว่าถ้าเอาหมอมาวัดความหวานเมื่อวานนี้คือระดับน้ำตาล280เลยค่ะลูกเจ๊อยากตะโกนดังๆว่าหวานเจี๊ยบหวานจนฟันจะหลุดแล้วคือเมื่อวานเลิฟกันมากต่อหน้าแฟนคลับไม่เกรงใจใครเลยมือพี่หลิงนี่คือไม่ว่างเลยค่ะปล่อยน้องออมไม่ได้สักวินาทีแบบคุณกำลังหลงแฟนหนักมากเจ๊นี่ขำจนท้องแข็งกรี๊ดจนเพื่อนบ้านคิดว่าเจ๊ถูกหวยแต่เปล่าเลยค่ะเจ๊แค่เห็นหลิงออมหวานจนหัวใจจะละลายรักนะคะพี่หลิงน้องออมย้อนไปปีที่แล้วเจ๊ยังจำได้สมัยใจซ่อนรักนะเหรอโอ้ยตอนนั้นพี่หลิงคือพระจำศีลของแท้เดินใกล้ยังทำหน้าเหมือนจะโดนปรับไหม 2,000 นะคะดูค่ะคุณผู้ชมภาพนี้เมื่อปีที่แล้วนะคะแต่ตัวน้องออมทีเหมือนกลัวบาป8อย่างจะมาเยือนเจ๊ก่อตั้งชื่อยุคนั้นว่ายุคโอบทิพย์ยุคเว้นระยะห่าง2 เมตรในใจเหมือนเดินถือศีล5บวกอหิงสาบวกเมตตาบวกแผ่เมตตาให้แฟนคลับยังไงอย่างนั้นน้องออมตอนนั้นก็พูดแต่คุณไม่มีสิทธิ์พี่หลิงไม่รักออมโอ้ยบทพูดทำร้ายร่ำให้ด้อมมาตลอดปีตัดภาพมาวันนี้ยุคคลั่งรักคลั่งลั่นบ้านพี่หลิงตอนนี้คือหุบเขาคลั่งรักไม่ใช่พี่หลิงแล้วนะคะทุกคนนี่มันพี่รันตัวจริงเสียงจริงจากโลกคู่ขนานดึงน้องไปนั่งตากโอบเต็มไม้เต็มมือหน้าเข้าใกล้ระดับลมหายใจเดียวกันคือเจไม่แน่ใจว่านี่งานเซ็นปฏิทินหรือเป็นงานจดทะเบียนสมรสกันแน่คะแล้วน้องออมล่ะโอ้ยอาการคือนั่งตักแบบไม่ตกใจไม่ดีดไม่เด้งเหมือนก็นั่งตลอดอะค่ะเจ๊ทำไมต้องอึ้งเจ๊เป็นคนดูยังต้องขอปะแป้งก่อนขับพริบตาแรงมากค่ะลูกมุกประจำด้อมหายไปจากปากแล้วนะคะคำว่าคุณไม่มีสิทธิ์พี่หลิงไม่รักออมตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะมีแค่พี่หลิงมีสิทธิ์และพี่หลิงก็รักออมนั่งมาค่ะเดี๋ยวพี่หลิงประคองเจนี่ถึงกับต้องวิ่งรอบบ้าน3 รอบเกือบได้เรียกรถพยาบาลเหมาะสมกันสุดๆให้เขาได้รักกันทั้งชาติปัจจุบันและทุกๆชาติไปเลยค่ะทั้งโทนทั้งพลังงานทั้งเคมีคือมันใช่มากจนแฟนดอมต้องเอาหมอนจิกคอนเทนต์วันนี้คือประกาศให้โลกรู้ว่าหลิงออมเท่ากับเรียวพฤติกรรมคือ100 คะแนนเต็มใครบนอะไรไว้กับดอมเตรียมแก้บนได้เลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ